ช่วงน้ำลงพอดีเป็นประดูตีอนุมานทีมงานวัดประดูสุราษฎร์ธานีอยู่ทางด้านขวาได้ดูดีแน่นอนไปแล้วพี่น้องอีก 5,000 บาทครับที่จุดคัดเลือกของท่าน